สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่สนามบินดอนเมืองกำลังจะออกเดินทางไปกาฐมันดุประเทศเนปาลทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า EBC เราบินกัน3ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นแต่ต้องรอการแลนดิ้งอยู่แป๊บหนึ่งเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นคนมาเที่ยวเนปาลค่อนข้างมากการจราจรทางอากาศจึงค่อนข้างหนาแน่นสำหรับการตรวจคนเข้าเมืองคนไทยอย่างพวกเราสามารถใช้วีซ่า on arrival ได้นะครับจะกรอกแบบฟอร์มออนไลน์มาจากบ้านก็ได้หรือจะมาทำผ่านตู้คีออสที่นี่ก็ได้ใช้เวลาไม่นานหลังจากผ่านตม.และรับกระเป๋าแล้วก็มานั่งรอไกด์ทริปนี้ผมมาจอยกรุ๊ปทัวร์นะครับทั้งกรุ๊ปก็มีกันอยู่ทั้งหมด10คนทั้งหมดนี้ก็กำลังจะเดินทางไปลำบากด้วยกันเมื่อมากันครบแล้วก็นั่งรถตู้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในย่านที่เรียกว่าทาเมลเนี่ยเป็นศูนย์กลางนักท่องเที่ยวในกาฐมันดุไกด์จะพาไปแลกเงินและซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเทรคกิ้งเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมเมืองกาฐมันดุกันABC กับ EDC ที่คนทั้งโลกอยากมามากที่สุดที่เป็น ABC เพราะว่าอยากลองก่อนอยากลองก่อนจะมา EDC เขาก็เลย ABC ก็เลยดังมาจากตรงนั้นแต่เป็นเส้นคลาสสิกที่เก่าที่สุดก็จะเป็นเส้น ABC เหมือนกันแล้วก็ EDC เหมือนกัน2เส้นนี้จะเป็นเส้นเก่าที่สุดที่เริ่มตั้งแต่1972เป็นเส้น trekking จากฝรั่งคนหนึ่งที่มาเปิดประเทศที่เปิดเป็น trekking agency คนแรกของที่นี่ในเนปาลเลยตอนปี1972ผ่านมา4ปีเขาถึงจะมีลูกค้าพามา4คนจากยุโรปก็เลยมี trekking เริ่มต้นจากตอนนั้นนะครับผมตอนนั้นมาก็จะมี Everest Base Camp แล้วก็มีอนาปูนาสกิทก่อนจะเป็นอนาปูนา Base Campกลับมาถึงที่พักแล้วครับอันนี้กระเป๋าบัดดี้นอนด้วยกันจริงๆไม่ได้นอนหรอกคืนแรกเพราะว่าต้องออกเดินทางตั้งแต่3 ทุ่มกลับมาจัดกระเป๋าใหม่เพราะว่าต้องเอาทุกอย่างใส่ในดัฟเฟิลแบ็กให้ได้มีเดย์แพ็คใบเดียวแล้วก็มีดัฟเฟิลแบ็กปรากฏว่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วถุงนอนยังหาที่ใส่ไม่ได้เลยต้องเอาของออกมาครึ่งหนึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเอาแต่ของที่จำเป็นไปถามไกด์แล้วไกด์บอกน้ำท่าไม่ต้องอาบก็ได้เดี๋ยวเป็น AMS ก็ชุดเดียวไปตลอดทั้งทริปลงเขามาค่อยอาบสรุปว่าผมเอาของออกไปเยอะมากเลยนะครับเหลือเสื้อเพียงแค่4 ตัวเท่านั้นแล้วก็กางเกง2 ตัวที่เหลือก็เป็นชุดชั้นในกับถุงเท้าก็ยัดลงกระเป๋าไปหลังจากจัดกระเป๋าเสร็จก็ลงมาวางเรียงกับชาวบ้านเขาเตรียมขนขึ้นรถช่วงนี้เส้นทางหลักขาดเพราะว่าฝนตกหนักจนเกิดดินถล่มเราจึงต้องอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งทำให้ต้องออกเดินทางกันตั้งแต่4 ทุ่มโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะออกเดินทางกันประมาณตี 2ได้คืนนี้เราต้องนอนกันในรถตู้ครับเอาละครับอีก6 ชั่วโมงข้างหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันเรามาถึงสนามบินราเมเชฟกันตั้งแต่ตี 4:30นะครับและมาถึงเป็นคันที่2ก็เลยมีโอกาสได้มานั่งจับจองที่นั่งกันอยู่หน้าร้านกาแฟซึ่งข้อดีก็คือสะดวกในการหาของกินรวมถึงการเข้าห้องน้ำด้วย
พอฟ้าเริ่มสว่างคณะทัวร์อื่นๆก็เริ่มทยอยมาถึงเมื่อวานที่สนามบินเนี่ยมีผู้โดยสารตกค้างค่อนข้างมากเพราะว่าเครื่องบินขึ้นลงไม่ได้เนื่องจากสภาพอากาศไม่เหมาะสมวันนี้ทางสนามบินก็เลยต้องเคลียร์ผู้โดยสารเดิมก่อนเราก็เลยมีเวลาเหลือก่อนเช็คอินถ้ามีเวลาพอผมแนะนำให้เดินมาด้านข้างสนามบินนะครับสามารถมาดูเครื่องบินขึ้นลงได้เครื่องบินที่เราจะนั่งไปลุกลาเป็นเครื่องบินแบบนี้เลยสายการบินเดียวกันเลยนี่คือ Twin Otter DHC6 Series 400เป็นเครื่องบินแบบเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับขึ้นลงบนรันเวย์สั้นๆในหุบเขานี่คือขั้นตอนกระบวนการเช็คอินนะครับสายการบินของเราคือ Tara Air Tara แปลว่าดาราหรือดวงดาวโลโก้ก็เลยเป็นรูปดาวสีเหลืองจำม่ำน่ารักเลยทีเดียวอันนี้เครื่องบินของเรานะครับที่จะพาเราไปลุกลาเป็นเครื่องบินที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยนั่งมาในชีวิตแล้วก็จะบินไปที่สนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกแห่งหนึ่งด้วยครับผมไปเดินทางกันลิฟต์ที่ปลายรันเวย์ตอนนี้อยู่ลุกลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุกลานี่สูงประมาณ 2,800 เมตรสูงกว่าดอยอินทนนท์ภูเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทยเสียอีกเวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วก็เครื่องบินก็มีความน่ากลัวในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันอันนี้อาหารกลางวันเรานะครับเป็นข้าวผัดไข่แล้วก็โรยไก่แห้งไปนิดนึงกินข้าวกลางวันเสร็จก็มาถ่ายรูปหมู่ที่ประตูปาซังลามูประตูนี้เป็นจุดเริ่มต้นการเดิน EBC อย่างเป็นทางการนะครับเลยประตูปาซังลามูมาจะเจออาคารสำนักงานสำหรับการลงทะเบียนเข้าพื้นที่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเขตเทศบาลคุมบูปาซังลามูวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปหมู่บ้านผักดิงกัน
ด้านล่างนี่คือแม่น้ำดุดโกสีนะครับแปลว่าแม่น้ำสีนมสังเกตจากสีของแม่น้ำนี่คือห้องนอนคืนแรกของเราครับรูปแบบห้องนอนเนี่ยจะคล้ายๆกันทุกที่คือมีเตียง2ฝั่งแล้วก็มีโต๊ะอยู่ตรงกลางเอาละเดี๋ยวผมไปพักผ่อนก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปากดินนะครับเมื่อคืนเนี่ยเราค้างกันที่นี่แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เป็นที่พักของเราเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยเริ่มไม่ค่อยได้ถ่ายเก็บรูปต่างๆแล้วเพราะรู้สึกเหนื่อยกันมากเมื่อวานเราเดินจากลูกลามาที่ปากดินเนี่ยใช้เวลากันประมาณ6 ชั่วโมงเลยทีเดียวก็คือไกด์ก็บอกให้ค่อยๆเดินเพราะว่าออกซิเจนมันน้อยเราก็เลยต้องให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับตัวสำหรับวันนี้เราจะเดินจากปากดินไปที่นำเจนะครับนำเจจะเป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็สามารถซื้อของสำหรับการเดินป่าเดินเขาได้ทุกอย่างเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเก็บของกันจะออกเดินทางกันประมาณ7 โมงครับตอนนี้เราเดินมาถึงประตูทางเข้าอุทยานแห่งชาติสกามาทาแล้วนะครับสกาเนี่ยแปลว่าท้องฟ้าส่วนมาทาแปลว่าศีรษะดังนั้นสกามาทาจึงแปลว่าศีรษะของแผ่นดินที่ไปจรดท้องฟ้าซึ่งมันจะหมายถึงอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากยอดเขาเอเวอเรสต์ตรงนี้ไกด์ก็ชี้ให้ดูนะครับว่าเรามาจากไหนและเรากำลังจะไปไหนคือแน่นอนแหละทุกคนเนี่ยดูมาจาก Google Map แล้วแต่มันเหมือนกับเป็นประเพณีไปแล้วว่าไกด์เนี่ยก็ต้องมาชี้ที่นี่ด้วยและทุกคนก็ต้องยืนฟังไปด้วยตรงนี้เป็นสะพานฮิลารีนะครับสะพานนี้ตั้งชื่อตามเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลารีผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นคนแรกพร้อมกับชาวเชอร์ปาชื่อเทนซิงนอร์เกด้านล่างเนี่ยเป็นสะพานเก่าด้านบนเป็นสะพานใหม่สะพานเก่าปัจจุบันกลายเป็นจุดกระโดดบันจี้จัมป์ไปแล้วเผื่อใครมาเดินเทรคกิ้งแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ท้าทายพอก็อาจจะลองมาโดดบันจี้จัมป์ที่นี่ดูก็ได้ปัจจุบันเนี่ยเราใช้สะพานใหม่ในการเดินข้ามกันนะครับสะพานฮิลารีมีความยาว60 เมตรสูงจากแม่น้ำดุดโกสี135 เมตรเป็นหนึ่งในสะพานแขวนที่สูงที่สุดในเนปาลสุดสะพานเป็นทางชันขึ้นไปสู่หมู่บ้านนำเจเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดบนเส้นทาง EBC ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านพอพ้นประตูมาก็เจอเจดีย์ซึ่งไม่ว่าเราจะทำอะไรท่านก็เห็นหมดนะครับท่านมีตาครบทั้ง4 ทิศเลยเจอกงล้อมนตราพลังน้ำด้วยตรงนี้น่าสนใจมากน้ำเนี่ยไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนั่นคือการเปลี่ยนพลังงานศักเป็นพลังงานจนจากนั้นน้ำก็ไปหมุนกงล้อมนตรานี่ก็คือการเปลี่ยนพลังงานจนเป็น
พลังงานศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นการอวยพรนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินกันมาเหนื่อยๆนี่คือที่พักของเราที่นำเจผมชอบบรรยากาศมากๆตกแต่งด้วยไม้ใช้ไฟสีเหลืองเอาละเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเตียงยังคงวาง2ฝั่งเหมือนเดิมแต่ที่นี่ดีมากมีเคาน์เตอร์ยาวตลอดหัวเตียงสามารถวางของได้เต็มที่เลยที่พักของเรามี2ตึกนะครับก็คือตึกโน้นกับตึกนี้ตึกโน้นเป็นห้องอาหารเมื่อสักครู่นี้ด้านบนเนี่ยเป็นที่พักส่วนตึกนี้มีแต่ที่พักทั้งตึกผมพามาดูรอบๆหมู่บ้านตอนค่ำๆคึกคักมากครับนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยร้านส่วนใหญ่ก็เป็นร้านอาหารกับร้านอุปกรณ์เดินป่าเขานะครับเอาละไปพักผ่อนกันวันนี้เรายังอยู่กันที่นำเจนะครับเดี๋ยวไปทำ acclimatization การทำ acclimatization เนี่ยคือการเดินขึ้นที่สูงแล้วกลับลงมานอนที่ต่ำวันนี้เราจะขึ้นไปโรงแรม Everest View ที่ความสูง 3,880 เมตรช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับก็เลยมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากตารางของแต่ละบริษัททัวร์จะเหมือนกันนะครับดังนั้นเราจะเจอคนเดิมๆตลอดเส้นทางถ้าแอบชอบใครก็ลองหาโอกาสลองหาจังหวะเอาเส้นทางช่วงแรกๆเนี่ยชันมากๆผมเนี่ยนึกถึงเขาหลวงสุโขทัยเลยใครอยากลองจับความรู้สึกลองไปเดินเขาหลวงสุโขทัยดูสักรอบน่าจะพอจับความรู้สึกได้ด้านซ้ายบนเนินเขาคือพิพิธภัณฑ์สกามาธานะครับถ้าการไปโรงแรม Everest View มันท้าทายร่างกายเกินไปก็อาจจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นี้แทนได้ด้านหลังของผมคือยอดคงดีรีคำว่ารีเนี่ยแปลว่าภูเขายอดนี้สูง 6,187 เมตรเทือกเขาหิมาลัยเกิดจากแผ่นเปลือกโลกอินเดียชนและมุดลงใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเชียทำให้แผ่นเปลือกโลกเกิดเป็นรอยย่นขึ้นคราวนี้ตามสเกลของมนุษย์เนี่ยเราก็เห็นรอยย่นนี้สูงใหญ่เป็นเทือกเขาหิมาลัยการชนนี้ยังเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับและแน่นอนว่าเทือกเขาหิมาลัยก็สูงขึ้นตลอดเวลาเช่นเดียวกันจากตรงนี้สามารถเห็นยอดหลายยอดเลยจากซ้ายไปขวานะฮะทาโบเชเอเวอเรสต์ลดเซและอามาดาบลัมหลังจากที่เราเดินเลาะเขากันมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นเฮลิแพดของโรงแรมใครอยากมาที่นี่แต่ไม่อยากเดินสามารถขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาจากกาฐมาณฑุได้เนี่ยครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันมาได้แบบนี้เลยนี่แอบตกใจไม่คิดว่ามันจะมาใกล้ขนาดนี้ด้านหลังโรงแรมมีคาเฟ่เล็กๆอยู่นะครับสามารถนั่งจิบกาแฟพร้อมกับชมยอดเขาเอเวอเรสต์ไปด้วยได้จากโรงแรม Everest View เราจะไปกินข้าวกลางวันกันที่หมู่บ้านคุ้มจุงพอเดินเข้ามาในหมู่บ้านก็เจอชาวบ้านกำลังพรวนดินเตรียมปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในจานอาหารของเราเนี่ยแหละครับราคาอาหารนะครับประมาณ700 800 900รูปีประมาณนี้อาหารกลางวันเรานะครับผัดหมี่กับไข่ดาวแล้วก็มีกาลิกซุปเขาว่ากันว่ามันจะช่วยให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับที่สูงๆได้ขวามือจะเป็นน้ำขิงร้อนๆร่างกายจะได้อบอุ่นกินข้าวเสร็จก็เดินกลับนำเจครับสังเกตอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากก่อนหน้านี้ฟ้ายังใสแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยตอนนี้มีเมฆลงมาปกคลุมแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจออกซิเจนที่นิ้วกันนะครับเดี๋ยวหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเราจะต้องตรวจกันทุกคืนถ้าออกซิเจนต่ำมากๆออกซิเจนต่ำมากๆก็จะไม่สามารถไปต่อได้อย่าสั่นเลยพี่เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนกำลังจะออกเดินทางไปเทงโบเชกันวันนี้เราจะเดินทางกันประมาณ 5-6 ชั่วโมง
เราจะกินอาหารกลางวันกันตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นที่ปลายนิ้วเลยนะครับ ตรงนู้นแล้วก็คืนนี้ที่พักเรายังมองไม่เห็นในคลิปแต่เราจะเดินไปทางขวาแล้วก็ลงทำไมตัวนี้เขามันไปคนละด้านเห็นป่ะครับมันชนกันแล้วมันแพ้ครับ ไปหมุนกลับให้มันได้ไหม ไม่ได้ครับ ไปหมุนเขากลับก็อาจจะโดนทิ่มใส่ขออนุญาตแนะนำเครื่องดื่มนะครับ นี่เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมบนเขา น้ำขิง แต่ก่อนจะได้แบบที่ต้องการสั่งผิดสั่งถูกอยู่หลายร้าน คือตอนแรกเนี่ยผมสั่งจิงเจอร์ทีแต่มันได้แบบน้ำชาใส่ขิงมาตอนหลังก็เลยต้องสั่งขิงกับน้ำร้อนแทนถึงจะได้น้ำขิงแบบที่ต้องการเขาว่ากันว่าดื่มแล้วช่วยให้ร่างกายอบอุ่นลดโอกาสแพ้ความสูงได้อาหารกลางวันของเรานะครับมันฝรั่งทอดกับไข่ดาว2 ใบเพิ่มพลังงานเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายนี้จะต้องปีนเขาชันเพื่อไปเทงโบเชพามาดูม้าจูจีกันหอมแก้มนิดนึงโอเคทำไมบางอันมันเขาชี้บางอันมันเขากลับแบบจะอันนี้คือยักษ์ปะเฮ้ยนี่บางตัวมันจะเขากลับอย่างนี้แต่บางตัวเขามันจะชี้ไปข้างหน้าไม่รู้มันเรียกสัตว์มันไหมไอ้เหี้ยทำมันก็คงแบบคงแบบคอยกับไม่ได้ฟันมันมาตามพันธุกรรมพ่อแม่มันจะทิ่มตูดกันปะตัวสุดท้ายพ่อแม่ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านเทงโบเชแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านถ้าเห็นประตูแบบนี้เราต้องเดินชิดขวาแล้วใช้มือขวาหมุนกงล้อมนตราตามเข็มนาฬิกาซึ่งมันก็คือทิศทางที่ดวงอาทิตย์เดินทางข้ามท้องฟ้าด้วยนะครับการทำแบบนี้เขาเชื่อว่าสามารถชำระล้างอกุศลกรรมได้ดังนั้นถ้าใครก่อกรรมไว้เยอะก็อาจจะต้องปั่นหลายๆรอบหน่อยแลนด์มาร์คที่สำคัญของหมู่บ้านนี้คือวัดเทงโบเชวัดเทงโบเชเนี่ยเป็นวัดที่ฮิลลารีและนอร์เกมาขอพรในปี 1953 ก่อนที่จะขึ้นไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ทำให้ในปัจจุบันเนี่ยผู้ที่จะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์จะมาขอพรกันที่นี่เพื่อให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปธรรมจักรและกวางนะครับสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันป่านี้เต็มไปด้วยกวางธรรมจักรและกวางจึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์คืนนี้เราพักที่ดีโบเชครับหมู่บ้านนี้อยู่เลยเทงโบเชมาเล็กน้อยที่นี่อากาศอบอุ่นกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนที่ Paradise Lodge นะครับดีโบเชไปนี่ทางเข้ามันจะมีหลายอาคารต่อเนื่องกันของเราอยู่ด้านหลังของเราอยู่ห้อง 45 นะครับนี่เป็นทางเดินเป็นคอริดอร์อันนี้กระเป๋าลูกหาบยกมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ห้องนอนเราน่ารักไหมนี่ผมยกกระเป๋าตัวเองมาแล้วอันนี้กล้องถ่ายทำนี่2 เตียงเหมือนเดิมนะครับมีห้องน้ำในตัวก่อนอันนี้เป็นห้องน้ำรวมหมดเลยที่นี่มีห้องน้ำในตัวทาดามีเขาเรียกอะไรนะมีซันรูฟ
คืนนี้อากาศหนาวมากๆนะครับ ทุกคนก็เลยมานั่งล้อมเตาไฟนี่ใช้ต้มน้ำด้วย แล้วก็ให้ความอบอุ่นด้วย ห้องนี้เป็นห้องอาหารของที่พักที่นี่นะครับเป็นบะหมี่พื้นบ้านของชาวเชอปานะครับรสชาติจะคล้ายกับต้มจืดบ้านเรา เต็มตัวนะ โอ้ยน่ากินมาก ไม่ไหวนะครับ กินเยอะๆพี่ได้มีแรงสู้ สู้ใครสู้ตัวเองอะตอนเนี้ย ถ่ายวิดีโอไม่ต้องนิ่งขนาดนั้น วันนี้เราจะข้ามแม่น้ำอินจาโคลาแล้วเดินเลาะหน้าผาผ่านหมู่บ้านปังโบเชหมู่บ้านโซมาเร่เพื่อไปนอนที่หมู่บ้านดิงโบเชใครทราบบ้างครับว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คืออะไรนี่ไม่ใช่ก้อนหินนะครับแต่มันคือขี้จามรีชาวบ้านปั้นแล้วนำมาตากแห้งเอาไว้เผาเป็นเชื้อเพลิงให้ความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวเดินจากปังโบเชมาพักหนึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปดูทางที่เราเดินมาจะเห็นว่าทางวันนี้ไม่ค่อยหวือหวาก็เดินกันแบบเรียบๆสบายๆเดินไปชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปด้านล่างนี่คือแม่น้ำอินจาโคลานะครับวันนี้เรากินกลางวันกันที่โซมาเร่ที่นี่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนวัตกรรมการต้มน้ำนี่คือการต้มน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ดูเพลินๆเหมือนไม่ร้อนนะแต่ผมลองเอามือแหย่ดูแล้วมันก็ร้อนเอาเรื่องอยู่จะว่าไปยิ่งสูงจุดเดือดของน้ำก็ยิ่งต่ำเลยไม่ต้องใช้พลังงานเยอะในการต้มน้ำโซมาเร่เนี่ยสูง 4,000 กว่าเมตรจุดเดือดของน้ำอยู่ที่85 องศาเท่านั้นลานกว้างนี้เป็นจุดแวะพักภูเขาด้านหลังคือนับเซ 7,861 เมตรเมื่อเห็นสะพานด้านล่างแปลว่าเราใกล้ถึงดิงโบเชแล้วหมู่บ้านดิงโบเชไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับมีแต่เพียงไม้พุ่มและหิมะแน่นอนหมู่บ้านนี้มาพร้อมกับลมหนาวและความเยือกเย็นเราจะพักที่นี่กัน2 คืนนะฮะเพื่อปรับร่างกายพรุ่งนี้เราจะต้องทำ acclimatization อีกครั้งหนึ่งหน้าที่พักน้องๆกำลังตักหิมะนี่คือชีวิตประจำวันของน้องเขานะครับเขาใช้ชีวิตกันอยู่ที่นี่ดังนั้นร่างกายเขาก็ปรับตัวให้เข้ากับอากาศที่มีออกซิเจนน้อยได้แล้วก็เลยทำงานหนักได้ส่วนพวกเราเนี่ยอากาศแบบนี้ยังหายใจกันแทบไม่ทันพามดูกาแฟอ้วนนะครับเป็นความแตกต่างของความดันซองกาแฟนี่กาแฟหรือแหนมเนี่ยวันนี้เราจะขึ้นไปบนภูเขานากัตชังเพื่อทำ acclimatization กันอีกครั้งวันนี้วันพักนะครับวันพักเราต้องทำอะไรกันครับเราก็ต้อง acclimatize เพื่อให้ร่างกายปรับตัวกับที่สูงให้ได้วิธีการก็คือนู่นเราจะต้องไต่ระดับไปถึงยอดเขาตรงนู้นที่มีธงอันเล็กๆแล้วก็อยู่บนนู้นประมาณ2 ชั่วโมงเราจะใช้เวลากันไปกลับรวมทั้งหมดประมาณ6 ชั่วโมงเห็นที่พักของเราไหมฮะเป็นอาคารสีเหลืองรูปตัว L ตรงนู้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไต่ภูเขาขึ้นไปตามเส้นทางนี้มันโฟกัสนิ้วไม่เป็นไรเนาะเนี่ยไปถึงประมาณตรงนี้ครับจุดที่เราจะไปทำ acclimatization กันซึ่งสูงประมาณ 5,000 เมตร
5,000 เมตรก็คือครึ่งหนึ่งของเพดานบินของเครื่องบินพาณิชย์ละแต่ไกด์ก็บอกว่าถ้าใครไปไม่ไหวจะหยุดแค่ตรงนี้ก็หยุดได้ส่วนถ้าใครจะไปไหวก็สามารถเดินต่อทะเลสาบสีเขียวๆที่เห็นอยู่ไกลๆคือทะเลสาบโชลานะครับถ้าอยากเห็นทะเลสาบนี้แบบใกล้ๆต้องข้ามโชลาพาสการข้ามพาสคือการเดินข้ามภูเขาตรงส่วนที่เป็นเหมือนอานม้าจากหุบเขาหนึ่งไปหุบเขาหนึ่งเพื่อเดินไปตามเส้นทางอื่นสรุปแล้วเราไม่น่าจะไปถึงยอดนะครับยอดจะอยู่ข้างหลังสีดำๆไม่รู้ในเห็นไหมสีดำๆไกลๆตรงนู้นเพราะว่าเวลาตอนนี้11 โมงครึ่งแล้วเขาบอกว่าถ้าถึงเที่ยงแล้วยังไม่ถึงก็คือให้ลงละลมมันจะแรงมากตอนนี้เราก็เลยยังไปไม่ถึง 5,000 เมตรจากเมื่อกี้นะครับยังไม่หยุดเราไปกันต่อถามคนที่เดินลงก็บอกว่าหินสีดำๆหินสีดำๆแต่ก้อนไหนเราก็ยังไม่ค่อยรู้แต่ไม่น่าจะไปถึงยอดแล้วอ๋อเจอละเนี่ยลูกนี้แต่เวลาไม่น่าจะได้จริงๆไกด์ไม่น่าจะพาไปต่อแล้วน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละประมาณสัก 4,800 แล้วก็กำลังรอทีมคนอื่นกำลังขึ้นมาให้ครบก่อนเดี๋ยวให้ดูไกด์Video? Okay. No, it's okay. Together. Yeah. What's your name again? Tenzing ไกด์ของเรานะครับชื่อ Tenzing นะครับ หลังจากที่เราพยายามกันหลายครั้งตอนนี้เราหยุดกันที่ 4,950 เมตรความสูงนี้ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของเพดานบินของเครื่องบินพาณิชย์วันนี้เราจะเดินไปโลบูเชกันครับเราจะผ่านอนุสรณ์รำลึกทุกลาด้วยนี่คือน้องบูกี้สุนัขที่เดินตามไกด์มาตั้งแต่ดิงโบเชสังเกตนะครับสุนัขในเทือกเขาหิมาลัยวิวัฒนาการและปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศไปแล้วมันมีขนฟูหนาและมีสีเข้มเพื่อเพิ่มความอบอุ่นและดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์เดินมาสักพักหนึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปจะเห็นหมู่บ้านเปอริเจอยู่ทางด้านล่างคือโดยปกติแล้วเนี่ยเส้นทางไปกลับเนี่ยจะเป็นเส้นทางเดียวกันยกเว้นช่วงนี้นะครับที่เป็นคนละเส้นทางกันขากลับเนี่ยเราจะพักด้านล่างนะครับที่หมู่บ้านเปอริเชตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง 4,500 เมตรนะครับออกซิเจนเหลือเพียงแค่ 60% ของออกซิเจนที่ระดับน้ำทะเลเท่านั้นเราจึงต้องเดินช้าลงเพื่อให้ร่างกายส่งออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้ทันด้านหน้าคือธารน้ำขนาดใหญ่น้ำในนี้ละลายมาจากธารน้ำแข็งคุมบูที่อยู่สูงขึ้นไปพื้นที่นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงทิเบตที่ราบสูงทิเบตเป็นแหล่งสะสมน้ำแข็งที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกรองจากทวีปอาร์กติกและแอนตาร์กติกาหลายคนจึงเรียกที่นี่ว่าขั้วโลกที่3ที่ทุกลาเราจะพบกับอนุสรณ์ของนักปีนเขาที่เสียชีวิตความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับวันหนึ่งทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันแต่บนโลกของเราจะมีสักกี่คนที่จากโลกนี้ไปขณะที่เขากำลังทำสิ่งที่เขารัก
ที่นี่คือโลบูเชนะครับ อากาศหนาวเย็นมาก ยิ่งเมื่อดวงอาทิตย์โดนบัง อากาศก็ยิ่งหนาวเย็นลงไปอีก หลังเนินนี้เป็นทานน้ำแข็งคุมบูนะครับ ผมดูจาก Google Map มันเหมือนกับว่าเราสามารถขึ้นไปดูทานน้ำแข็งได้ แต่วันนี้อากาศไม่เอื้ออำนวย ก็เลยเดินรอบๆหมู่บ้านเท่านั้นเอง อันนี้ที่พักผมที่โลบูเชนะครับ ห้องนอนผมอยู่นู่นหิมะกบหน้าต่างไปเรียบร้อยแล้วน้องๆกำลังใช้พลั่วตักหิมะออกหนาวแน่นอนคืนนี้ พามาดูหน้าต่างห้องนอนนะครับ ห้องนอนผมเองหิมะสูงท่วมหน้าต่างเลยพี่เจมส์รูมเมทผมบอกว่าวันนี้เราจะเหมือนกับเซียวเหล่งนึ่งนอนบนเตียงหยกเย็นสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เป็นวันที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับอุณหภูมิเมื่อคืน-15 องศาเช้านี้ก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆวิธีการของผมก็คือด้านในสุดเนี่ยใส่เป็นเสื้อยืดถัดมาใส่ฟรีซและปิดท้ายด้วยชุดเล่นสกีใส่ชุดเล่นสกีการันตีความอบอุ่นแน่นอนครับใครจะมาเดิน EBC ลองไปหามาใส่พร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปจุดหมายปลายทางกันนี่คือหมู่บ้านกอเล็กเชฟนะครับเป็นหมู่บ้านสุดท้ายบนเส้นทาง EBC คืนนี้เราจะกลับมานอนกันที่นี่ไปครับเดินกันต่อไป Everest Base Camp กันในที่สุดเราก็มาถึง Everest Base Camp ถามว่า Everest Base Camp คืออะไรมันก็คือที่พักของผู้ที่จะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับคือจะไปพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกมันไม่ได้แบบเดินมาถึงปุ๊บขึ้นเขาปั๊บลงมาปุ๊บแล้วกลับบ้านได้เลยมันต้องมาฝึกอะไรหลายอย่างต้องมากินมานอนกันที่นี่นานหลายสัปดาห์ในฤดูกาลพิชิตยอดเราเห็นเต็นท์อยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยแต่สำหรับเราวันนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับหินก้อนนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Everest Base Camp และก็เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการเตรียมความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ
รวมถึงการได้เดินตามรอยผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ด้วยตอนนี้ทั้งหมดนี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตของเราแล้วครับเช้านี้ไกด์พาขึ้นกาลาพัฒนานะครับอยู่ข้างๆหมู่บ้านกอเล็กเชฟเพื่อไปดูเอเวอเรสต์ยามเช้ายอดเขาเอเวอเรสต์คือยอดที่อยู่ตรงกลางนะฮะภาพนี้ผมถ่ายตอนหยุดอยู่ครึ่งทางผมไม่ได้ไปถึงยอดกาลาพัฒนานะครับหายใจไม่ทันหลังอาหารเช้าเราเดินกันยาวๆไปยังหมู่บ้านเปอริเชขากลับเราใช้เวลาเพียงแค่3 วันเท่านั้นเพราะไม่ต้องปรับร่างกายให้เข้ากับความสูงอีกต่อไปแล้วแต่ความท้าทายคือเราต้องเดินกันเวลา20 กิโลเมตรวันนี้เราจะเดินกลับนำเจครับบ้านแสนสวยหลังนี้ไกด์บอกว่าเป็นของคนเลี้ยงยักษ์ถ้ามีบ้านแบบนี้มีวิวแบบนี้นะชีวิตนี้ก็ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วก่อนถึงนำเจเห็นยอดทำเซอร์กูสูงทะลุผ่านม่านเมฆขึ้นมาสะท้อนแสงดวงอาทิตย์ด้วยสวยมากๆเลยดูเพลินๆเหมือนกับเป็นลานกว้างบนสวงสวรรค์ยอดทำเซอร์กูในสูง 6,608 เมตรนะครับวันนี้เดินกันยาวไกลไปจนถึงลูกลาเลยนะครับยอดนี้คือยอดกูสุมแคนกูรูสูง 6,367 เมตรวันนี้การเดินทางของเราสิ้นสุดลงแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านแล้วเราเดินกัน130 กิโลเมตรผ่านอุณหภูมิติดลบท่ามกลางอากาศที่บางเบาทั้งหมดนี้ก็เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางทุกท่านขอบคุณไกด์และขอบคุณลูกหาบนะครับทุกคนทำให้การเดินทางครั้งนี้สวยงามและมีความหมายแม้วันนี้เราจะจากเทือกเขาที่สวยงามแห่งนี้ไปแต่หิมาลัยจะอยู่ในใจเราเสมอสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ยังคงติดตามกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ